ทัศนศึกษาโรงงานเบเกอรี่เลอแป้งส่วนที่ยืนอยู่ข้างๆผมตอนนี้นะครับก็คือพี่วีนะครับพี่วีเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการโรงงานนะครับของบริษัท CP Lam สำหรับคุณผู้ดูที่สับสนอยู่ว่าอ้าวไหนบอกว่าเลอแปงแล้วทำไมป้ายเป็น CP Lam ก็บริษัท CP Lam ของเราเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผลิตกลุ่มเบเกอรี่พื้นที่แห่งนี้ก็มีอยู่ 4 โรงงานด้วยกัน ก็จะผลิตสินค้ากลุ่มขนมปังแผ่นแซนด์วิชสอดไส้และกลุ่มเค้กครับ วันนี้จะได้ดูอะไรครับพี่วันนี้เราจะได้ดู 2 รายการผลิตรายแรกก็เป็นคัพเค้กกล้วยหอมและรายที่ 2 ก็เค้กโรลเลอแปงซึ่ง2ตัวนี้ถือว่าเป็นสินค้าขายดีของเลอแปงไหมพี่เป็นสินค้าที่ขายดีมาอย่างยาวนานพูดถึงคำว่าเลอแปงเนี่ยเค้กโรนี่มาแล้วนะ1 อันกับไอ้เค้กอยากดูการทำเค้กกล้วยนี่มานานละ พวกเราเคยไปมาหลายโรงงาน เคยปิดปากเคยคาดผมอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้คืออะไรครับพี่ประสิทธิ์ อันนี้คือตัวสติ๊กเกอร์ที่เราใช้สำหรับในการแปะขนคิ้วหรือขนตาที่มันเสื่อมสภาพหรือว่าขนคิ้วขนตาที่พร้อมที่จะหลุดแล้วคือถ้ามันจะหลุดให้มันหลุดซะ ให้มันหลุดซะตอนนี้เลย โดยที่ไม่ไปปนเปื้อนกับตัวสินค้าเราในไลน์ผลิตเพราะสังเกตดูเราสวมชุดแบบนี้เนี่ยป้องกันเส้นผมไร้ขนเรียบร้อยหมดแล้วเหลือที่เดียวขนตากับขนคิ้วที่ยังเปิดโล่งเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือแปะไปเลยถูกต้องครับเพื่อดึงตัวขนคิ้วที่ใกล้จะหมดอายุแล้วหรือพร้อมที่จะหลุดแล้วออกไปก่อนแล้วไอ้ที่เตรียมเล่นสงกรานต์นี่คืออะไรครับพี่เวลาเราต้องพกพาตัวอุปกรณ์สื่อสารป้องกันเศษไม่ว่าจะเป็นเศษแก้วเศษกระจกเศษอะไรที่มันอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์แล้วอันนี้ที่ให้ถูหัวตัวเองครับมันคืออะไรครับพี่ตัวนี้คือจริงๆเนี่ยไม่ให้แม่บ้านถูให้ก็ได้นะแต่เราด้วยให้เกียรติกับพี่ๆหรือให้เกียรติกับทุกคนไทยเนาะถือเรื่องหัวเรื่องอะไรตอนนี้มีการถูตัวมาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วแต่หัวให้ถูเลือกหัวให้ถูเอง บางทีผู้หลักผู้ใหญ่มาดูถูเองใช่ครับรวมถึงพนักงานก็ต้องถูเองด้วยเหมือนกันพี่ประสิทธิ์ครับถ้าติดอย่างนี้เข้าโรงงานไม่ตลกหรอครับพี่ เราแนะนำพี่เขาอย่างนั้นพี่ประสิทธิ์ดำรงตำแหน่งอะไรนะครับพี่เป็นผู้จัดการทั่วไปของไลน์ผลิตออโตเมชันซึ่งไลน์ที่เรากำลังจะเข้าไปนี่คือไลน์อะไรนะคือไลน์คัพเค้กนะเดี๋ยวเราจะไปดูไลน์ออโตเมชันของคัพเค้กนะครับว่าจะมีกระบวนการผลิตยังไงเดี๋ยวเชิญข้างในเอางี้จริงๆนะมันผิดแต่ว่ามือแปะไว้ก็ตลกดึงออกมาดีกว่าเดี๋ยวว่าใส่นู่นใส่ดีก็ไม่เห็นแล้วมีหลุดป่ะนี่ไงเนี่ยมีเส้น2 เส้นเนี่ยให้ดูใกล้ๆนี่สิ่งที่เรามองหาจากสติกเกอร์ตัวนี้ก็คืออันนี้แหละใช่ไหมครับพี่ใช่ครับเพื่อจะได้ไม่ไปหลุดอยู่ในลายอันนี้ของใหม่อีกแล้วพี่ประสิทธิ์ครับครับอันนี้คืออะไรครับในนี้มันจะมีน้ำที่เราผสมคลอรีนลงไปเพื่อช่วยในการฆ่าเชื้อที่มือหลังจากที่เราล้างจากสบู่แล้วยังอาจจะไม่เพียงพอน้ำนี้จะผสมคลอรีน50 ppm น้ำคลอรีนเนี่ยผมพอเข้าใจแต่ว่าไอ้ผ้าขนหนูคืออะไรครับพี่ตัวนี้พอเราจุ่มในน้ำคลอรีนมันจะมีส่วนผสมของคลอรีนตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็บิดหมาดนิดนึงโดยที่น้ำคลอรีนจะล้างมือเราไปในตัวบิดจนหมาดเสร็จปุ๊บเราซับที่มืออีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มือแห้งพร้อมที่จะเตรียมเข้าไปตัวในลำดับขั้นถัดไปคือไปพ่นแอลกอฮอล์เข้ามาถึงโรงงานในส่วนนี้แล้วครับเรามาดูอะไรก่อนนะพี่อันแรกที่นี่เนี่ยเราเป็นโรงงานผลิตคัพเค้กแต่คือที่เข้ามาตอนนี้กลิ่นที่มันได้คือแบบมันคือกล้วยอะกล้วยที่เราใช้นี่เราเลือกใช้กล้วยหอมแต่ต้องเป็นกล้วยหอมทองด้วยนะทำไมต้องเป็นกล้วยหอมทองครับพี่กล้วยหอมที่เราคัดเลือกมาผลิตที่โรงงานเราเนี่ยจะมีมาอยู่ประมาณ2 แหล่งหนึ่งก็มาจากเพชรบุรีอีกแหล่งก็มาจากปทุมธานี2 แหล่งนี้เป็นแหล่งที่ปลูกกล้วยหอมทองคุณสมบัติของกล้วยหอมทองคือจะมีรสหวานดีกว่าแล้วก็เนื้อฟูหนึบกล้วยมันค่อนข้างสุกมากเลยครับทำไมเราถึงใช้กล้วยที่มันสุกขนาดนี้ครับพี่เราต้องการความหวานจากกล้วยเนี่ยเราจะควบคุมมาอยู่ที่22 ถึง 26 หน่วยความหวานที่เป็นบริกนะครับหลังจากได้ตัวเลขอยู่ประมาณนี้เราจะให้ซัพพลายเออร์ผู้ที่ปอกกล้วยเนี่ยทำการปลอกแล้วเก็บแช่เย็นลงไปเลยที่อุณหภูมิไม่เกิน15 องศาตลอดตั้งแต่การแกะจัดเก็บแล้วก็ส่งมาที่เราแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการของเราก็เราต้องควบคุมอุณหภูมิของกล้วยอยู่ที่15 องศารถที่มาส่งก็ต้องเป็นรถเย็นเป็นรถแช่เย็นใช่ครับรถเย็นครับเพื่อยังคงรักษาความหวานไม่ให้เกินกว่านี้แล้วก็รักษาของกลิ่นกล้วยให้ยังคงอยู่ในสภาพในอัตราส่วนที่เราต้องการกลิ่นแล้วก็ความหวานปริมาณกล้วยที่เราใส่ลงไปใน1 อันเราใส่สักกี่%ครับพี่ต่อ1 การผลิตใน1 แบตนี้เราใช้เนื้อกล้วย20 กิโลต่อ1 แบตที่เราผสมในถังผสมขนาด200 ลิตรหลังจากที่เราได้กล้วยมาแล้วเนี่ยเราก็เข้าสู่กระบวนการเรียกว่าปั่นกล้วยลักษณะการปั่นนี่เราจะไม่ได้ปั่นให้ละเอียดนะฮะเราจะใช้เรียกว่าหัวตีแบบใบไม้การตีลักษณะนี้เนี่ยเราตีเพื่อให้มันแตกตัวเพราะว่าคุณสมบัติของกล้วยหอมเขาจะมีเส้นใยเวลาเราทานเค้กกล้วยหอมแล้วบีออกมาจะเป็นเส้นใยเราจะคงสภาพนั้นไว้ด้วยเราถึงเลือกใช้กระบวนการในการใช้เครื่องแบบนี้ในการตีผสมหลังจากเราตีผสมส่วนประกอบนี้ทั้งหมดแล้วพักทิ้งไว้หลังจากนั้นเราเข้ามาดูในส่วนของเรียกว่าผสมส่วนที่เป็นของเหลวก่อนใส่เนยละลายใส่ไข่ไก่ลงไปใส่
น้ำนมใส่น้ำตาลอ้อยลงไปแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันเราใช้เวลาประมาณสัก2 นาทีครึ่งจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ส่วนของที่เป็นของแห้งพวกแป้งลงไปปั่นอีกประมาณสัก3 นาทีโดยรวมเราปั่นจนได้ทั้งหมดประมาณสัก7 นาทีหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตักเนื้อที่ปั่นมาแล้วเนี่ยมาชั่งค่า specific gravity ของมันเหมือนกันคือค่าความฟู ไอ้ค่าพวกนี้มันใช้วัดเพื่ออะไรครับ เอาวัดเพื่อเช็คความฟูของตัวเค้กซึ่งเป็นจุดสำคัญในการตีผสมเค้กต้องวัดตัวนี้ก่อนเป็นคีย์พอยต์สำคัญที่เราต้องวัดหลังจากที่เราตีผสมได้เวลาและน้ำหนักตัว SG เราได้แล้วเราก็เติมในส่วนของกล้วยที่พูดถึงเมื่อกี้20 โลดัมลงไปแล้วไปตีปั่นต่ออีกนาทีครึ่งหลังจากมิกซ์เสร็จแล้วเนี่ยมาวัดอีกทีนึงวัดค่า SG อีกทีนึงพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอได้แล้วนะครับตัวนี้เราจะเรียกว่าตัดอากาศอีกทีนึงอีก30 วิอันนี้สำคัญเพื่อให้อากาศที่ลูกใหญ่ลูกเล็กให้มันแตกตัวเสมอกันเราบีเนื้อกล้วยเพื่อเนื้อโครงสร้างมันจะ รูพรุนก็ไหน รู เท่า พรุ กัน น มันจะสม่ำเสมอขึ้นอาจจะไม่เท่ากันแต่สม่ำเสมอขึ้นถ้าใหญ่ๆก็ใหญ่ๆเท่ากันถ้าเล็กๆก็เนียนละเอียดเท่ากันอันนี้คือเทคนิคหนึ่งพอเราได้แบบนี้ปุ๊บจบสิ้นสุดกระบวนการตีผสมขั้นตอนที่1ขั้นตอนถัดไปก็คือเข้าสู่เรียกว่า line automation แล้วทั้ง line เป็น chain automation ทั้งหมดตั้งแต่จุดหยอดไปถึงปลายทางซึ่งในเครื่องนี้เราจะมีถาดไซส์ขนาด70 หลุมเนี่ยอยู่ในเครื่องทั้งหมด530 ใบซึ่งจะวนต่อเนื่องถาดตัวนี้มันจะวิ่งเข้าไปรับเรียกว่ารับตัวกระทงตัวเครื่องมันจะจับกระทงทั้งหมด14 ชิ้นลงไปในหลุมถาดหลังจากนั้นถาดที่มันมีกระทงครบหมดแล้วมันก็จะวิ่งเข้าสู่เครื่องหยอดทำหน้าที่หยอดตัว ข้างบนลงมาจุ๊บลงมา ถูกต้องคุณสมบัติของเครื่องนี้มันจะดูดเป็นก้อนๆมันจะไม่ทำให้ไอตัวแบตเตอร์เนี่ยเสียสภาพ แวบแรกถ้ายังไม่มีกระดาษผมคิดถึงเครื่องทำขนมครกยักษ์แต่พอมีกระดาษเห็นภาพแล้วว่ามันจะกลายเป็นคัพเค้กได้ ตัวนี้หลังจากที่เราหยอดใส่กระทงเรียบร้อยเนี่ยมันจะไหลเข้าที่เตาอบ คัพเค้กเนี่ยเขาอบกันกี่นาทีครับพี่ ที่เราอบอยู่ตอนนี้เราอบอยู่ที่35 นาที ซึ่งไอเตาอบของเราตัวนี้เนี่ยเราเลือกใช้พลังงานที่เป็นแก๊ส NG ที่ใหญ่ๆอยู่นี่เราจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะเราใช้แก๊ส NG เป็นเชื้อเพลิงในการอบจะดีไซน์เป็นเตาอบทรงสูงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ทำดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันจะยาวจากนี้ประมาณ50 เมตรซึ่งหลักการอบของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ช่วงที่1ก็คือตัวเค้กเราเนี่ยก็จะวิ่งเข้าลักษณะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ซึ่งไอ้4ชั้นเนี้ยเขาเรียกว่าสเตชันที่1จะให้อุณหภูมิสูงไปเลยอยู่ที่200 องศาเพื่อให้เซตตัวและสปริงตัวขึ้นมานิดหนึ่งชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่6ชั้นที่7ชั้นที่8ตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้มันสุกอุณหภูมิจะเลี้ยงลงมาอีกนิดนึงอยู่ที่180 องศา4ชั้นสุดท้ายตัวนั้นจะเป็นตัวเล่นสีเราจะให้อุณหภูมิ200หรือบวกไปนิดนึงเพื่อให้สีของเข้มๆหน่อยเข้มสวยงามซึ่งน้องจะวิ่งวนอยู่ในนี้วนกลับไปเหมือนงูขึ้นไปพอมันสุกด้านบนค่อยดรอปลงมาแล้วก็ไหลเข้าไปหลังจากที่ไหลไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปสู่กระบวนการทำให้เย็นเครื่องนี้ก็คือเครื่องที่มันต้องทำให้เย็นเราจะแบ่งเป็น2ช่วงเราต้องทำให้มันเย็นให้เร็วที่สุดให้เหลืออยู่ที่ประมาณสัก40 องศาที่ปลายทาง เหตุผลที่เราต้องทำให้มันเย็นให้เร็วที่สุดคืออะไรครับพี่ หนึ่งก็คือต้องการช็อกเชื้อด้วยมันจะได้ตายเร็วอันที่1นะอันที่2เพื่อไม่ให้เค้กเราแห้งเกินไปเราใช้เวลาที่สั้น เข้าใจเนื่องจากว่าเวลาทำอาหารคุณอยากให้ความสุกเนี้ยคงอยู่เท่านี้แหละที่ว่ากำลังอร่อยถ้าปล่อยให้มันเย็นช้ามันก็จะ แห้งไป เรื่อย มันจะแห้ง น้ำก็จะหายไปเรื่อย ถูกต้อง ประมาณนี้ใช่ไหม ถูกต้องครับหลังจากนั้นอุณหภูมิมันได้ที่ 40 ก็จะวิ่งไปที่สเตชันที่2เราจะใช้เวลาประมาณสัก40 นาทีค่อยๆเย็นลงช้าๆหลังจากนั้นเขาก็จะวิ่งเข้าไปสู่การเอาสินค้าออกจากถาด เดี๋ยวนะฮะเราต้องใช้แขนกลเลยเหรอพี่ หลังจากที่เราทำให้เค้กเย็นแล้วเนี่ยเราจะไม่ใช้มือสัมผัสเลยนะครับเราก็จะจับเค้กออกจากถาดด้วยแขนกลตัวนี้ซึ่งสามารถจับครั้งหนึ่งได้140 ชิ้นหลังจากนั้นเราจะวางบนสายพานลำเลียงแล้วสายพานลำเลียงนี้วิ่งเข้าไปสู่เครื่องบรรจุซึ่งเรามีเครื่องบรรจุ2ตัวใช้ความเร็วต่อตัวอยู่ที่170 ลูกต่อนาทีซึ่งลายนี้เนี่ยเราจะผลิตอยู่ที่ 20,000 ชิ้นต่อชั่วโมง ไปแล้วคุณดูดิ มาแล้ว ไปเป็นระเบียบเลย เดี๋ยวนะครับแล้วมันเป็นรางสไลด์ขึ้นไปเหรอมันไปไหนต่อครับ หลังจากที่เราบรรจุมันจะไปผ่านเครื่องเรียกว่าตรวจจับโลหะหลังจากจับโลหะเสร็จปุ๊บมาเข้าเครื่องอีกทีนึงคือเครื่องชั่งน้ำหนักเป็นตัวเวทเช็คเกอร์หลังจากนั้นตัวสินค้าจะวิ่งไหลเข้าไปที่ศูนย์กระจายสินค้าที่เราจัดกระจายต่อไป อันนี้คือทั้งโปรเซสแทบไม่มีคนเลยนะพี่ ใช่ครับตรงนี้หลังจากที่เราคูลิ่งเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่มีคนสัมผัสซึ่งคอนเซปต์ของกล้วยหอมเราเนี่ยเราจะไม่มีสารกันเสียเลย แล้ววันหนึ่งนี่ผลิตกันอยู่กี่ชิ้นนะครับ ปัจจุบันเราวิ่งผลิตอยู่ประมาณ 300,000 ชิ้นต่อวัน แต่ลายนี้มันสามารถวิ่งได้ถึง 400,000 ชิ้น โหเร่งการผลิตได้ด้วย ตอนนี้เราย้ายมาอีกโรงหนึ่งละ
โรงนี้คือโรงทำอะไรครับ เป็นโรงงานที่เราจะผลิตตัวกลุ่มเค้กโรลวันนี้เราจะได้ดูการผลิตเค้กโรลใบเตย แต่ที่กำลังสงสัยคือเอ๊ะเดี๋ยวนะครับไอแผ่นที่รองมันคืออะไรอะครับ จริงๆเขาเรียกว่าแผ่นรองอบภาษาที่นี่เขาเรียกว่าแผ่นซิลเพดใช้สำหรับในการรองอบเค้กเพื่อที่จะให้ผิวของก้นของเค้กเวลาเราพลิกกลับเนี่ยมันจะเนียนเรียบสวยเลยวิธีการรองนี้เพื่อลดอะไรลดการติดถาดเวลาเราเอาเนื้อเค้กออกจากถาดมันลดขั้นตอนการล้างลดอะไรได้หมดเลย แล้วไอ้แป้งเค้กที่มันไหลออกมานะครับพี่มันมาจากข้อไหนอะไรยังไงครับพี่ ในกระบวนการต้นเนี่ยมันจะมีการผสม ซึ่งที่นั่นเราจะเอาต้นใบเตยมาก่อนคือใบเตยที่เราก็จะคัดจากแถวๆปทุมนะที่เป็นใบเตยที่แบบว่าปลูกแล้วมันมีคุณภาพค่อนข้างดีแล้วเราก็จะตัดในส่วนของตรงกลางของใบเตยส่วนที่ปลายเข้าไปนี่จะให้สีซึ่งเราจะเลือกเอาส่วนใบเตยช่วงอายุ9 เดือนเอาส่วนนี้มาด้วยการควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ10 องศาเราหั่นใบเตยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาสกัดใบเตยที่นี่เราสกัดเย็นเอามาบีบคั้นแล้วก็ใส่น้ำเย็นคั้นเข้ามาตามสัดส่วนที่เรามีมันจะได้กลิ่นใบเตยที่มันไม่เสียสภาพไปหลังจากคั้นใบเตยเสร็จปุ๊บเราจะเตรียมไว้ก่อนซึ่งใบเตยเราจะใช้อายุมันประมาณสัก6 ชั่วโมงหลังจากคั้นแล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาผสมกับส่วนผสมของแป้งแล้วก็ตีผสมเข้าด้วยกันซึ่งที่นี่เราใช้การตีผสมแบบเครื่องจักรที่เป็น continuous mixer หลังจากเราตีผสมตัวแป้งแล้วเนี่ยจนเป็นสัดส่วนเดียวกันเนี่ยเราเรียกว่าแบตเตอร์พอแบตเตอร์ปุ๊บจะชูดจากห้องผสมมาพักที่ถังพักตัวที่2เราจะพักเก็บไว้ซึ่งไอ้ถังเนี้ยเราจะควบคุมอุณหภูมิไว้พอควบคุมอุณหภูมิไว้เนี่ยเราจะดึงเข้ามาสู่กระบวนการเรียกว่าหัวมิกเซอร์หัวตีซึ่งตัวนี้มันใช้ความเร็วสูงพอเราตีเสร็จปุ๊บเราอัดอากาศเข้าไปด้วยมันถึงเกิดมาเป็นลักษณะที่ถามเมื่อกี้ไอโฟมตัวนี้มันเกิดการผสมระหว่างแป้งไข่แล้วอัดอากาศเข้าไปด้วยมันเลยเกิดการเคลื่อนฟูใช้ตัวไข่เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงไว้เราหยอดเสร็จปุ๊บเราต้องรีบเข้าเตาอบเลยอันนี้ให้คงสภาพของเนื้อโฟมมันไว้ ตรงนี้มีไว้ทำอะไรครับเนี่ย ตรงนี้มันเป็นกระบวนการตรวจสอบว่าหลังจากที่เราผสมมาแล้วเนี่ยเราจะวัดน้ำหนักของตัวแบตเตอร์นี้วัดคุณภาพซึ่งเราจะเทียบกับน้ำตัวนี้เราจะวัดทุกๆ15 นาทีเพราะว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเราวิ่งอยู่ประมาณสัก400 กิโลมันจะวิ่งต่อเนื่องมาจากตรงนี้ครับเราเข้าเตาอบไปสักกี่นาทีครับพี่เตาอบของเราเป็นเตาอบที่เรียกว่า continuous เป็นเตาอบ tunnel oven มันจะมีช่วงอบอยู่3ช่วงความยาวเราประมาณ18 เมตรจะใช้เวลาประมาณ13 นาทีช่วงแรกที่น้องวิ่งเข้าไปเนี่ยไปทำให้มันคงสภาพหรือสปริงตัวมานิดนึงซึ่งตัวนี้ความหนาอยู่ประมาณสัก1.7 เซน 1.8 เซนพอวิ่งเข้าตัวอบปุ๊บสปริงตัวมันเล็กน้อยอาจจะเป็น 1.8 1.9 เซนหลังจากนั้นก็จะไหลเข้าไปในส่วนที่2ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะทำให้ตัวเนื้อเค้กสุกหลังจากนั้นก็จะวิ่งไปสู่โซนที่3ซึ่งโซนที่3เนี่ยเป็นโซนที่เราจะต้องให้สีกับเค้กซึ่งเราจะเล่นสีในโซนที่3หลังจากนั้นก็เค้กก็จะไหลออกเป็นสุดท้ายซึ่งในขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนของการกระแทกหรือการช็อคแอคชั่นนี่ไงมีเสียงปังเรากระแทกทำไมครับพี่กระแทกเพื่อให้ตัวเนื้อเค้กเนี่ยมันคงตัวหลังจากที่อบมาแล้วถ้าเราไม่กระแทกเนี่ยมันค่อยๆซุดตัวเขาเรียกว่าโฟมมันเสียสภาพลงไปเรื่อยแล้วมันจะแบนเรียบมันจะไม่อยู่ที่ 1.8 เซนซึ่งการอบเนี่ยเหมือนมันจะเป็นตู้แบบยาวเลยอบทีเดียวมาเลยเปลี่ยนความร้อนไปเรื่อยๆถูกไหมฮะตามสินค้าแต่ละช่วงความร้อนจะไม่เท่ากันครับไม่เท่ากันแล้วก็ไม่หยุดด้วยไม่หยุดครับไม่หยุดไหลต่อเนื่องครับไหลต่อครับผมขอโทษนะตอนนี้อยากได้ช้อนกินได้แล้วอันที่ออกมาตรงเนี้ยน่ากินมากอ่ะผมสงสัยว่าไอโนฮาวเรื่องการออกจากตู้อบมาแล้วปล่อยให้สายพานดรอปหน่อยนึงแล้วกระแทกตึ้งอันเนี้ยเป็นการโมดิฟายเองของทาง CP Lam หรือว่าเครื่องจักรนี้ซื้อมาเขาให้มาอย่างนี้แต่เดิมเราจะใช้วิธีการอบแบบเตาชั้นธรรมดาแล้วชักออกมาแล้วก็ต้องกระแทกอันนี้คือตั้งแต่ตั้งต้นเค้กตั้งแต่ต้นมามันเป็นแบบนี้พอเราลงทุนเครื่องจักรที่เป็นลักษณะเป็น mass production แบบนี้เราก็เลยเอาตัวนี้มาร่วมกับผู้ผลิตเครื่องให้ออกแบบและดีไซน์มาเป็นแบบนี้หลังจากที่เราอบโรเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำให้มันเย็นอุณหภูมิสัก30 องศาก่อนแล้วเราก็เอามาถ่ายตรงนี้เขาเรียกว่าถ่ายโรออกจากถาดแล้วที่ถามผมเมื่อกี้ว่าไอ้แผ่นรองอบเนี่ยทำอะไรนี่แหละช่วยทำให้มันออกมาโดยไม่ติดออกมาเรียบเนียนแล้วก็ผิวของโรจะเนียนค่อนข้างเนียนนะฮะสังเกตนะฮะแผ่นรองอบเอาไปใช้รียูสได้ไหมครับพี่เราใช้ซ้ำได้ตัวนี้เราใช้ได้ประมาณ270 ครั้งแล้วมาเช็คคุณภาพอีกมันสามารถบวกต่อได้อีกเรื่อยๆจนคุณภาพมันจะเสื่อมสลายมันจะอยู่ได้ประมาณ1 เดือนครึ่งทำไมเราวางอย่างนี้เสร็จปั๊บเราต้องกลับเข้าด้วยเหรอครับ1 รอบถ้าเราไม่ทำวิธีนี้เนี่ยพอเรากลับเข้ามาแล้วต้องกลับคืนไปเพราะเวลาเราเติมครีมเราจะเติมที่ผิวด้านหน้าที่ถูกอบถ้าไม่มีเครื่องตัวนี้พนักงานจะทำงาน2 ต่อคือเอาเนื้อโรออกจากถาดแล้วต้องมาพลิกเนื้อโรกลับนั้นไอ้ความตัวนี้ถ้าเราพลิกไปพลิกมาโอกาสที่เนื้อโรจะฉีกขาดหรือเสียหายมีถ้าทำแบบนี้คือ 100% เนื้อโรเราจะไม่เสียหายมันจะได้ทั้งถาดสวยงามเลยพอถึงในขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะมีการแบ่งเนื้อเค้กออกเป็น2 ชิ้นตรงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเราจะใช้พนักงานในการกรีดซึ่งมันไม่ตรงแล้วก็ออกแบบเครื่องตัดตรงกลางไว้หลังจากนั้นแล้วเราก็มาปาดครีมซึ่งครีมตัวนี้เราควบคุมความเร็วของตัวหัวจ่ายเพื่อให้ได้น้ำหนักครีมอยู่ที่360 กรัมทั่วทุกแผ่นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการม้วนซึ่งตรงนี้แหละเราต้องใช้พนักงานที่มีฝีมือในการม้วนซึ่งเราจะม้วนเป็นเลข
หนึ่งไทย แล้วตวัดไปอีกครึ่งหนึ่งเรียกม้วน1รอบครึ่ง หมายถึงว่าการม้วนไม่มีเครื่องจักรเลยเหรอครับ ไม่ใช้เครื่องจักรเลยโรที่ผลิตออกจาก CP RAM เราเนี่ยที่เป็นเลอแปงทั้งหมดเนี่ยม้วนด้วยมือ 100% พนักงานที่จะมายืนตรงนี้ได้อะต้องฝึกก่อนสิ แน่นอน ใช่ไหมครับ พนักงานตรงจุดเนี้ยเนี่ยอย่างน้อยๆ4 เดือนถึงจะมีความชำนาญ คือเขาต้องไปฝึกอีกที่หนึงมาก่อนนะครับ ฝึกบริเวณนี้มันจะมีที่แบบเร็วที่ช้า ซึ่งจุดนี้จะจุดที่เขาทำเร็ว จุดที่ฝึกก็จะมีบริเวณด้านนี้ที่ค่อยฝึก อาจจะค่อยๆ สโลว์เข้าไป ทำได้ ค่อยๆ เป็นน้องใหม่ คือจะมีพี่เลี้ยงคอยดูคอยประกบมีหัวหน้างานคอยสอน ซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็อายุงาน 5 ปี 8 ปี สูงสุดเกือบ30 ปีอยู่กับบริษัทตั้งแต่ต้นเลยจะอยู่ในส่วนกลุ่มนี้ เจ้าตัวครีมขาวๆเนี่ยครับมีสูตรเดียวเลยไหมครับพี่ อ๋อเรามีหลายสูตรเฉพาะโรงงานนี้เราก็ผลิตประมาณ70 SKU เป็นอย่างต่ำ อ๋อแต่นี่คือแค่1 ลายเท่ หนึ่งรายที่จะมา ได้ แนะนำทางทีมให้รู้จัก อ่า ครับหลังจากที่เราม้วนเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการเรียกว่าตัดแบ่ง ที่เราได้ตัวนี้มาเนี่ยเราจะตัดได้อยู่ประมาณ5 ชิ้นต่อ1แท่งซึ่งหนึ่งถาดที่เราอบออกมาเนี่ยเราก็คือ10 ชิ้นต่อถาดซึ่งเราใช้เครื่องที่เป็นเทคโนโลยีแรกๆของประเทศไทยก็ว่าได้คือเราใช้เครื่องตัดที่เป็นคลื่นอุลตราโซนิกใบมีดตัวนี้เป็นไทเทเนียมใช้คลื่นอุลตราโซนิกเข้าไปสั่นสะเทือนที่ใบมีดเพื่อไปตัดเนื้อเค้กจะสังเกตดูว่ารอยตัดเนี่ยจะเรียบเนียน คมกริบเลยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่าการแพ็คโดยใช้เครื่องออโต้แพ็คนะฮะตัวนี้เขาจะทำการซีลหัวซีลท้ายแพ็คหลังจากเราบรรจุเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราจะผ่านตัวเครื่องตรวจจับโลหะหลังจากจับโลหะแล้วเนี่ยมันจะวิ่งผ่านตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวชั่งน้ำหนักตัวเวทเช็คเกอร์เพื่อดูว่าน้ำหนักมันอยู่ในช่วงค่าที่เรากำหนดไว้ไหมถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวมันจะดีดออกไปเองในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอินสเปกเตอร์แล้วกันนะครับคอยตรวจดูอีกครั้งหนึ่งตรวจดูวันที่ผลิตตรวจดูสภาพโดยรวม และดูซีลก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า อันนี้คือเครื่องอะไรครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องที่เราตรวจสอบวัดคุณภาพรอยซีลของตัวสินค้าเราหลังจากที่เราบรรจุเสร็จแล้วนะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยมันจะไปทำให้เกิดแรงเกิดแบคคัมเรากำหนดไว้อยู่ที่30 กิโลปาสคาลใช้เวลา1 นาที เพื่อดูความคงทนของตัวตะเข็บซีลที่เราซีลไป พอเรามั่นใจแล้วว่าล็อตนี้เนี่ยซีลแข็งแรงคงที่เราจะส่งไปที่ศูนย์กระจายสินค้าของเรา30 กิโลวัตต์อะไรนั่นคืออะไรครับพี่ 30 กิโลปาสคาลเป็นหน่วยวัดของตัวแรงดันในห้องนี้เพื่อให้มันเกิดการขยายตัว ต้องเรียกว่าข้างในถุงมีอากาศ แต่พอข้างนอกโดนดูดแวคคัมออกไป ข้างในมันก็จะดันตัวเอง ใช่ มันจะพองตัวออกมา นี่ไงพองละ ซึ่งมันต้องทนได้อยู่ที่ 30 กิโลปาสคาล1 นาที ถ้าทนได้เท่านี้เท่ากับสินค้าเราสามารถอยู่ได้ 7 วันโดยที่มันไม่สามารถรูดซึมได้ ปริแตก ใช่ครับ ถุง จากการทดลอง ระเบิดหรืออะไร ถู อก ย่าง ถู นี้ กต้องครับ คิดถึงเวลาเอาขนมขึ้นไปกินบนเครื่องบินอ่ะ หลักการเดียวกัน หลักการเดียวกัน ครับ นี่คือเหตุผลที่เวลาขึ้นเครื่องบินอ่ะสังเกตป่ะว่าไอถุงขนมไม่ค่อยแตกนะเขาคงเทคกันมาหมดแล้วอ่ะ ทั้งกระบวนการเราเน้นเรื่องด้านคุณภาพนะครับก็เน้นมาตรฐานในการผลิต เพื่อได้สินค้าที่มีคุณภาพก่อนที่จะส่งมอบถึงลูกค้า ไม่ว่าทั้งเป็นลายที่เป็นออโตเมชันกับลายแมสโปรดักชันที่เราดูณตอนนี้เบเกอรี่ภาพรวมในปัจจุบันณวันนี้เราผลิตวันละ 2 ล้านชิ้น ถ้าเป็นช่วงไฮซีซันเช่น ช่วงเจที่ผ่านมา2 ล้าน 4 แสนชิ้นต่อวัน ตอนกินเจคนกินเบเกอรี่เพิ่มขึ้นเหรอครับ เราจะมีสินค้ากลุ่มเจอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเบเกอรี่เจก็จะท็อปอัพการยอดขายไปอีก อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าการจะโรลเค้กเนี่ยต้องเป็นพนักงานที่ฝึกกี่เดือนนะพี่ อย่างน้อย4 เดือน ถึงจะปล่อยไปสายการผลิตที่สายพันธุ์ที่เร็วๆได้ เฮ้ยไม่จริงพี่ ครับ อันนี้คืออาจารย์เหรอครับ อันนี้คืออาจารย์อายุกี่ปีแล้ว 4 ปีครับ 4 ปีแล้ว ใช้เวลา 4 ปีใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอ 4 ทีพอ เก่งซะด้วยใส่ถุงมือให้ได้ก่อน ยังไงครับ ยังไงครับ ก็ พี่ ขั้นแรกนะครับให้ยกโลจากถาดนะครับ โอ้ยโอ้โห ขึ้นมาวาง อันนี้มันขาดง่ายไหมครับ ก็ค่อนข้างง่ายครับ ป๋าจัดไปมัน เอาแค่ยกโลก่อน มันยกลูกน้อยนะครับ โอ้ยโอ้ย สบาย สบายสบายสบาย นี่ โทษนะฮะ อันนี้เค้กโลเหรอครับ ผมว่ามัน ใช่ครับ หลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่าฮะ อันนี้เบามากเลยครับไม่ถึงโลแน่นอน นี่เล่นมุกนี้ต่อหน้าผู้บริหารด้วย นี่ใครมาถึงใครมาได้ ต่อไปนะครับก็ให้พี่นับที่หยิบไม้ม้วนนะค เอา รับ แนทหยิบไม้ม้วนมา ให้เว้นระยะประมาณนิ้วพอดีครับ เฮ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ก็ค่อยยกไม้ขึ้นนะครับ จากนั้นกดลงเบาๆครับผม อุ๊ยอันนี้เริ่มยากแล้ว กดลง ค่อยๆกดลง กด เบา ลงครับกดลงเบาๆครับฮะ ๆพอรู้สึกแน่นแล้วนะครับ ค่อยๆม้วน ม้วนกลับหลัง หมุนกลับหลัง อ๋อโอเคครับนึกภาพออกแล้วฮะ นั่นแหละครับ ค่อยๆไปครับพี่ เฮ้ยสวยเฮ้ยสวยสวย เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆค่อยๆครับ ไอ้ขวายังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ บ้า เฮ้ยสวย มึงอย่าสปอยเพื่อน มึงดูก่อน มึงดูด้านข้างก่อน สวยโอ้โห ไอผมก็นึกว่าทำถูกผมก็บินใหญ่เลย จากนั้นให้ค่อมโลไปเลยครับผม คอมโล นั่นแหละครับแล้วก็ค่อยๆลูด โอเค ทุกคน คุณผู้ดูครับจะมีอยู่ล็อตหนึ่งนะครับที่เค้กโรลจากทางเรือแปงจะเป็นแบนๆหน่อย ก็เอาออนไม้ออกก่อนไหม
ครับ แล้วก็เอาไม้ออก อ่ะทุกคนดูสิ่งที่มันทำนะฮะ เหมือนโอ้สวยเอ้ย แบบหนึ่งตรงนี้เป็นดีเฟกต์ของทางโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราตัดทิ้ง ตรงนี้พอจะได้อยู่ แล้วยังไงต่อครับตรงนี้ ถ้าพี่ๆอยากลองชิมก็ชิมได้เลยครับ เอาล่ะ ว่ามีมีดอะไรไหมฮะแบบ ได้ครับ เฮ้ย ลองสไลด์ดู เชิญครับ ช่วยขาดเลย เอาเล็กๆเอาเล็กๆอยากกินเล็กๆโอ้ยมือซ้ายด้วย โอ้โหเดี๋ยวดูเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเอาอื้อหือ ค่อยๆสไลด์ครับค่อยๆเลื่อยฮะถ้ากดแบบนั้นไม่ได้ฮะค่อยๆสไลด์เลื่อย เพราะว่าในโรงงานเขาใช้ระบบอุลตราโซนิก ครับ เหมือนเลยดูดิดูแพ้เหมือนมาก พี่โค้ดนี่ โอ้โหหอมเนาะ เฮ้ยผมกินกับเพื่อนดีกว่าให้กำลังใจโถ่เฮ้ยอันนี้หยดน้ำเหรอครับหรือไง ความเบามากๆ เบาแล้วก็ฟูนุ่ม แล้วก็มีความหอมของใบเตยแล้วให้ท่านผู้บอกอีก2ท่านมาก่อนไหมครับกลัวเขาจะรอนาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ รุ่นนี้รับไหมครับ ยินดีเลยครับ ดูจากผลงานแล้ว นี่แค่วันแรก นี่แค่วันแรก ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้เก่งแล้ว เฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะเจอแปลงซิน1996อะครับ ใช่ครับ โอ้กี่ปีครับเนี่ย 30 ปีแล้วครับผม เลอแปงเป็นบริษัทของไทย เป็นบริษัทของคนไทย อยู่คู่กับคนไทยมา 30 ปี ตอนวันแรกเลยครับที่อบมาชิ้นแรกมันคืออะไรครับ เป็นขนมปังไส้สังขยาครับชิ้นแรกเลย ทุกวันนี้ตัวนี้ก็ยังถูกพัฒนาขึ้นมาไปเรื่อยๆนะครับทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ เพราะฉะนั้นใครอยากกินชิ้นแรกของเขาสังขยานะไปลองดูพอดีเพิ่งเข้าไปในโรงงานมาครับขอบคุณมากที่ตัดเปิดให้เยี่ยมชมแล้วก็ไปอยู่ได้กลิ่นอันนี้มานานมากประมาณชั่วโมงนึง หิว อยากกินอยากกินมาก ให้แกยืนดู เรียนให้ทราบอีกนิดนึงก็คือตัวกล้วยหอมเนี่ยในเดือนหนึ่งเนี่ยเราใช้ไปประมาณสัก100 ตัน 100 ตัน 100 ตันต่อเดือน จากทั้ง 2 แหล่งรวมกันใช่ไหมพี่ ใช่จากทั้งสองแหล่งก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตที่ค่อนข้างใช้กล้วยเนี่ยเยอะมากคำว่า100 ตันต่อเดือนนี่คือกล้วยที่ปอกแล้วนะครับตัดน้ำหนักของส่วนที่เป็นเปลือกกล้วยออกไปแล้ว แล้วนี่คุณจิบอะไรคุณจิบอะไร อันนี้คือ my favorite ครับ ดับเบิลแซนด์วิชกระเป๋า คำว่ากระเป๋าก็คือยังไงนะ คือปกติถ้าพูดถึงแซนด์วิชคุณจะนึกถึงแซนด์วิชแบบนี้ แต่สำหรับคนขับรถแล้วแบบเนี้ยมันจะไม่เลอะเทอะเพราะว่าไส้จะถูกซีลไว้ข้างในแล้วมันไม่เห็นภาพเลย เอาเลย มันจะเป็นแบบนี้ ผมไม่รู้ว่าใครคิดค้น แต่เขาควรได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่ง มีการเย็บขอบเหรอ คนขับรถอะมันจะไม่เลอะเทอะเว้ยเวลากินคุณ เฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะดับเบิลแซนด์วิชกระเป๋าเนี่ยคือ1อันมี2ไส้เหรอครับ ใช่ครับ ก็คือคุยกันได้เลยนะคนหนึงชอบกินไส้ทูน่าคอนสลัดคุณกินไปคนหนึงอยากกินแฮมมายองเนสกินไปแต่ที่ผมเพิ่งเห็นแล้วผมชอบมากคือพอเป็นปลามันก็ปั๊มเป็นปลา อันนี้ปั๊มเป็นหมู เราจะได้รู้ว่าชิ้นไหนอะมันคือไส้อะไร ไม่งั้นเกิดเราจะกินแฮมปุ๊บไปจับทูน่าของแฟนยุ่งเลย แต่โรงงานของเลอแปงทั้งหมดในประเทศไทยตอนนี้มีกี่ที่ครับพี่ โรงงานที่ผลิตเบเกอรี่ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 ที่ที่ใหญ่ที่สุดก็คืออยู่ที่โรงงานลาดกระบังแห่งนี้ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็ที่ชลบุรี แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ขอนแก่นครับแต่ว่าที่ผลิตจำนวนรายการสินค้ามากที่สุดก็คือที่ลาดกระบังแห่งนี้ อ๋อ ครับแล้วก็ที่ลาดกระบังเนี่ยก็ยังมีโรงงานย่อย4โรงงานด้วยกัน คุณผู้ดูอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าหลังจากที่เราเข้าตัวคัพเค้กกล้วยเนี่ยพอไปอีกที่หนึ่งเราต้องนั่งรถออกไปจากโรงงานนี้ไปอีกโรงหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวอีกรอบหนึ่ง ถ้าพูดถึงวันนี้ที่เรามาดูคัพเค้กกล้วยหอมเนี่ยอันนี้คือตัวที่ขายดีที่สุดแล้วปะครับ ตัวคัพเค้กคือเค้กกล้วยหอมเนี่ยคือตัวที่ขายดีที่สุด โอ้แต่มันมีหลายสูตรมากเลยครับตรงนี้ ใช่ เล่านิดหนึ่งว่าตัวเค้กกล้วยหอมเราเนี่ยนะครับกว่าจะเป็นเค้กกล้วยหอมจนถึงทุกวันนี้เราเป็นเบอร์ 1ของการทำเค้กกล้วยหอมในประเทศไทย เราได้พัฒนาสูตรเนี่ยมากกว่า100 สูตร แล้วก็ถูกการคัดเลือกนะครับทั้งบุคลากรในองค์กร แล้วก็กลุ่มลูกค้า แล้วก็เราเลือกตัวที่ดีที่สุดและลูกค้าชอบที่สุดนะครับก็มาผลิต คือมีการไปเซอร์เวย์กับลูกค้าจริงว่าลูกค้าชอบสูตรไหน ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการยกระดับสินค้าขึ้นเรื่อยๆนะครับตามลักษณะของผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าที่อยากจะได้รสชาติแบบไหน ซึ่งเราก็ไม่ได้หยุดนะฮะหยุดไม่ได้ครับเบเกอรี่เป็นสินค้าที่ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอด แต่ก่อนเนี่ยเราขายเค้กกล้วยหอมตัวเดียวจนทุกวันนี้เราจะมีรูปมีหลากออกมาจะเป็น10 ตัวแล้วอย่างปีนี้เราเพิ่งออกตัวหวานน้อยเนี่ยคือเราก็มาจากเทรนด์ผู้บริโภคที่แบบอยากลดหวานนะแต่อยากทานของอร่อยเราก็มาออกตัวคัพเค้กแบบกล้วยหอมนี่แหละครับแต่หวานน้อยก็ตอบโจทย์ผู้บริโภค นี่คือลดไป 25% ของน้ำตาล ตัวคัพเค้กกล้วยหอมเนี่ยนะครับก็จะมีเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ว่ากว่าจะได้ตัวเค้กกล้วยหอมที่มีความนุ่มความชุ่มความหอมเนี่ยเรายังมีบุคลากรนะครับทางด้านวิจัยและพัฒนาสินค้าเนี่ยกว่า100 ชีวิตที่จะมาพัฒนาสินค้าของเบเกอรี่ของ CP Lam แล้วก็ของเดอะแปงนะครับ เป็นร้อยเลยเหรอครับ เป็นร้อยครับด้วยประสบการณ์มากกว่า 30 ปี แล้วสินค้าทั้งหมดที่ขายมาทั้งหมดเนี่ยครับ เฮ้ยพูดให้รู้เรื่องหน่อย อร่อยครับ แล้วโปรดักต์ทั้งหมดตัวไหนขายดีสุดนะฮะ ถ้าวันนี้ครับสินค้าที่ขายดีของเราน่าจะเป็นตัวนี้
ครับตัวที่เราเพิ่งออกมา 2 ปีขนมปังแผ่นนะครับเลอแปง20 แผ่นตัวนี้ก็จะจุดแข็งของเราเลยหรือขนมปังเราไม่มีหัวและท้ายเพราะงั้นมันคือ20 แผ่นเต็มๆที่ได้ตั้งแต่แผ่นแรกจนแผ่นสุดท้าย ไม่มี คือปกติ ฝา อาจจะเคยเห็นขนมปังแผ่นทั่วไปใช่ไหมครับจะมีแผ่นหัว สีน้ำตาล ใช่ ข้างบน ใช่อันนี้ก็จะไม่มีเลยได้เต็มๆตัวนี้ก็ออกมา 2 ปีก็ขายได้ดีมาก เห็นเขาบอกโรก็ขายดีใช่ไหมฮะ ๆโลที่เป็นโลใบเตยก็ขายดี ใบเตยนี่คือถือว่า number one ป่ะครับยอดขาย ใบเตยเป็น number one ของในกลุ่ ใช่ ม ไหม โล ครับ ใช่ number ครับ one เนาะ รู้ไหมครับว่าสินค้าเราส่งถึงร้านเซเว่นเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 20 ชั่วโมงวันนี้เราส่งจากโรงงานเนี่ยถึงที่กรุงเทพเนี่ยใช้เวลา2 ชั่วโมงแล้วก็ถึงเวลาที่ไกลที่สุดของเซเว่นเนี่ยที่ภูเก็ตเนี่ยเราใช้เวลาแค่ 20 ชั่วโมงถึงแล้วเพราะงั้นสินค้าที่ออนเชลอยู่บนเซเว่นทุกสาขาทั้งประเทศเนี่ยจะเป็นสินค้าที่สดใหม่แล้วอบจากเตาจากโรงงานทุกวันครับ สุดยอดนะภูเก็ต20 ชั่วโมงจากออกจากอบเสร็จ ถ้าผมอยากไปเที่ยวภูเก็ตผมติดรถเรือแปงไปได้ไหมฮะ ยินดีครับ มันน่าจะเร็วภายใน 20 ชั่วโมงนี่แหละผมว่าจะได้นัดกับเพื่อนได้ ฟังดูปัญญาอ่อนแต่มันก็ทำได้ ทำได้แล้วเชียงใหม่กี่ชั่วโมงครับ ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน เรือแปงไม่ใช่รถทัวร์นะฮะ ไม่อยากคิดภาพแบบ จริงจัง พี่แว่นชิดในหน่อย ไม่เดี๋ยวมันมีเค้กมาอีกรถหนึ่งพี่ชิดเข้าไปหน่อยพี่ปีนขึ้นไปได้ไหมแต่ระหว่างทางที่สมมุติว่าเราไปเส้นภูเก็ตใช่ไหมครับพี่แสดงว่าเราอาจจะแวะแบบประจวบอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะครับ ไม่ หรือว่า ไม่ 1 คันก็คือพุ่งไปเลย คือ จริง แต่ละคันหรือแต่ละรถที่เราส่งเนี่ยเราส่งไปยังดิสติบิวเตอร์ตรงกลางแล้วไปกระจายต่ออีกทีหนึง อ๋อ เพราะงั้นเนี่ยเราไม่ได้ direct ไปที่แต่ละสาขาครับมันจะมีตัวที่กระจายอีกทีหนึ่ง สุดท้ายครับพี่ฝากร้านเลอแปงครับพี่ ณตอนนี้เนี่ยคือเราจำหน่ายเค้กทั้งหมดของเลอแปงนะครับก็ถือว่าเป็นเบอร์ 1ของประเทศไปแล้ว นอกจากตัวเค้กแล้วนะครับอาจจะชอบอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับเราก็ยังมีสินค้ากลุ่มที่เป็นขนมปังทั้งขนมปังแผ่นขนมปังแซนด์วิชแล้วก็ขนมปังไส้ต่างๆ ก็ยังมีอีกหลายสินค้าด้วยกันที่ลูกค้าสามารถที่จะเลือกรับประทานได้เยอะเลยนะครับแล้วก็สินค้าของเราทุกตัวนะครับก็สดใหม่ทุกวันจากรายการผลิตของเลอแปงครับ สมดังสโลแกนของเขาที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนี่ของแท้วันนี้ก็ต้องขอบคุณเลอแปงด้วยนะครับที่อุตส่าห์เปิดโรงงานให้ดูนะครับขอบคุณทีมงานเลอแปงด้วยนะครับน่ารักมากนะครับอ้าวขน เชิญเลยครับ ขน ถึงเวลาแล้ว เอากระเป๋ามาขน